ผู้มีหลักเสาเขื่อนภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้มีสังวรนั้นเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เมื่อเห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นสัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกายรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจก็ไม่สยบอยู่ในอารมณ์ที่น่ารักไม่เครียดแค้นในอารมณ์อันไม่น่ารักเป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติมีจิตหาประมาณไม่ได้ย่อมรู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับแห่งบาปอกุศลที่เกิดแล้วแก่เขานั้นโดยสิ้นเชิงภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6 ชนิดอันมีที่อยู่อาศัยต่างกันมีที่เที่ยวหากินต่างกันมาผูกรวมกันด้วยเชือกอันมั่นคงคือเขาจับงูมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งจับจระเข้จับนกจับสุนัขบ้านจับสุนัขจิ้งจอกและจับลิงมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งครั้นแล้วนำไปผูกไว้กับเสาเขื่อนหรือเสาหลักอีกต่อหนึ่งภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นสัตว์ทั้ง6 ชนิดเหล่านั้นมีที่อาศัยและที่เที่ยวต่างกันก็ยื้อแย่งฉุดดึงกันเพื่อจะไปสู่ที่อาศัยและที่เที่ยวของตนงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าและลิงก็จะไปป่าภิกขุทั้งหลายในการใดแลความเป็นไปในภายในของสัตว์ทั้ง6 ชนิดเหล่านั้นมีแต่ความเมื่อยล้าแล้วในการนั้นมันทั้งหลายก็จะพึงเข้าไปยืนเจ้านั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ข้างเสาเขื่อนหรือเสาหลักนั่นเองข้อนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุรูปใดได้อบรมกระทำให้มากในกายคตาสติแล้วตาก็จะไม่ฉุดเอาภิกขุนั้นไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงหูก็จะไม่ฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงจมูกก็จะไม่ฉุดเอาภิกขุนั้นไปหากลิ่นที่น่าสูดดมกลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงลิ้นก็จะไม่ฉุดเอาภิกขุนั้นไปหารสที่น่าชอบใจรสที่ไม่น่าชอบใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงกายก็จะไม่ฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาสัมผัสที่น่ายั่วยวนใจสัมผัสที่ไม่น่ายั่วยวนใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงและใจก็จะไม่ฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาธรรมารมณ์ที่น่าถูกใจธรรมารมณ์ที่ไม่น่าถูกใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้มีสังวรเป็นอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายคำว่าเสาเขื่อนหรือเสาหลักนี้เป็นคำเรียกแทนชื่อแห่งกายคตาสติภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่ากายคตาสติของเราทั้งหลายจักเป็นสิ่งที่เราอบรมกระทำให้มากกระทำให้เป็นญาณเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล
วิหารธรรมที่ทรงอยู่มากที่สุดก่อนตรัสรู้ภิกขุทั้งหลายความหวั่นไหวโยกโครงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโครงของจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิใดสมาธินั้นภิกขุย่อมจะได้โดยไม่หนักใจได้โดยไม่ยากโดยไม่ลำบากเลยภิกขุทั้งหลายความหวั่นไหวโยกโครงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโครงของจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิไหนกันเล่าภิกขุทั้งหลายความหวั่นไหวโยกโครงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโครงของจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิภิกขุทั้งหลายเมื่อบุคคลเจริญทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิอยู่อย่างไรเล่าความหวั่นไหวโยกโครงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโครงของจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามแล้วนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าภิกขุนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจออกย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกภิกขุทั้งหลายเมื่อบุคคลเจริญทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิอยู่อย่างนี้ความหวั่นไหวโยกโครงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโครงของจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ภิกขุทั้งหลายแม้เราเองก็เหมือนกันในการก่อนแต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมคืออานาปานสติสมาธินี้เป็นส่วนมากเมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากกายก็ไม่ลำบากตาก็ไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปาทานภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่ากายของเราก็อย่าลำบากตาของเราก็อย่าลำบากและจิตของเราก็จงหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปทานเถิดดังนี้แล้วภิกขุนั้นจงทำในใจซึ่งอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดีวิหารธรรมที่ทรงอยู่มากตลอดพรรษาและทรงสรรเสริญมากภิกขุทั้งหลายถ้าพวกปริพพาชกเดรัจฉีอื่นจะพึงถามเธอทั้งหลายอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุพระสมณโคดมทรงอยู่จำพรรษาส่วนมากด้วยวิหารธรรมไหนเล่าดังนี้ภิกขุทั้งหลายเมื่อพวกเธอถูกถามอย่างนี้แล้วพึงตอบแก่พวกปริพพาชกเดรัจฉีอื่นเหล่านั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุพระผู้มีพระภาคทรงอยู่จำพรรษาส่วนมากด้วยวิหารธรรมคืออานาปานสติสมาธิแลดังนี้ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้เรานั้นเป็นผู้มีสติหายใจเข้าเรานั้นเป็นผู้มีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวภิกขุทั้งหลายเมื่อใครจะกล่าววิหารธรรมใดโดยชอบว่าเป็นอริยวิหารก็ดีพรหมวิหารก็ดีตถาคตวิหารก็ดีเขาพึงกล่าวโดยชอบซึ่งอานาปานสติสมาธินั้นว่าเป็นอริยวิหารพรหมวิหารตถาคตวิหารภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายเหล่าใดยังเป็นเสขะมีวัตถุประสงค์แห่งใจอันยังไม่บรรลุแล้วปรารถนาอยู่ซึ่งโยคะเขมธรรมอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอยู่อานาปานสติสมาธิอันภิกขุเหล่านั้นเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายภิกขุทั้งหลายส่วนภิกขุทั้งหลายเหล่าใดเป็นอรหันต์ขีณาสพมีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้วมีกิจควรทำอันกระทำแล้วมีภาระหนักอันปลงลงแล้วมีประโยชน์ตนอันตามบรรลุแล้วมีสัญโยชน์ในภพอันสิ้นแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้ด้วยปัญญาโดยชอบอานาปานสติสมาธิอันภิกขุเหล่านั้นเจริญทำให้มากแล้วก็ยังเป็นไปเพื่อการอยู่เป็นสุขในปัจจุบันด้วยเพื่อสติสัมปชัญญะด้วยผู้ไม่ประมาทในความตายแท้จริงภิกขุทั้งหลายมรณสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว
ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ยังลงสู่นิพพานมีนิพพานเป็นที่สุดพวกเธอเจริญมรณสติอยู่บ้างหรือภิกขุทั้งหลายกราบทูลตอบและพระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่งดังนี้ก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วเวลากลางวันดังนี้ก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันบิณฑบาตเสร็จมื้อหนึ่งดังนี้ก็ดีเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารเสร็จเพียง4-5 คำเราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดการปฏิบัติตามคำสั่งสอนควรทำให้มากแล้วหนอดังนี้ก็ดีภิกขุเหล่านี้เราเรียกว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่ยังเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะช้าไปภิกขุทั้งหลายฝ่ายภิกขุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียวดังนี้ก็ดีว่าโอ๋หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่หายใจเข้าแล้วหายใจออกหรือชั่วขณะหายใจออกแล้วหายใจเข้าเราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดการปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอดังนี้ก็ดีภิกขุเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วเป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริงภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่าเราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นอยู่จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะอย่างแท้จริงดังนี้ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แลทางรอดสำหรับภิกขุไข้ภิกขุทั้งหลายภิกขุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใดไม่ละจากทำ5 อย่างเธอพึงหวังผลอันนี้ได้คือเธอจักทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเลยทำ5 อย่างอะไรบ้างเล่า5 อย่างคือเป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่เป็นประจำเป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารอยู่เป็นประจำเป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงอยู่เป็นประจำเป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เป็นประจำมีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในกายแล้วเห็นการเกิดดับในภายในภิกขุทั้งหลายภิกขุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใดไม่ละจากทำ5 อย่างเหล่านี้เธอพึงหวังผลอันนี้ได้คือเธอจักทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเลยเมื่อเธอไม่มีพายะเมื่อใดเธอเห็นรูปแล้วสักว่าเห็นได้ฟังเสียงแล้ว
ก็สักว่าฟังได้ดมกลิ่นแล้วก็สักว่าดมได้ลิ้มรสแล้วก็สักว่าลิ้มได้สัมผัสทางผิวกายแล้วก็สักว่าสัมผัสได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ก็สักว่าได้รู้แจ้งแล้วเมื่อนั้นเธอจักไม่มีเมื่อใดเธอไม่มีเมื่อนั้นเธอก็ไม่ปรากฏในโลกนี้ไม่ปรากฏในโลกอื่นไม่ปรากฏในระหว่างแห่งโลกทั้งสองนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ความดับทุกข์มีเพราะความดับแห่งนันทิปุณณะรูปที่เห็นด้วยตาก็ดีเสียงที่ฟังด้วยหูก็ดีกลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดีรสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดีโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายก็ดีธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดีอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นเมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่นันทิย่อมดับไปปุณณะเรากล่าวว่าความดับไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไม่มีเหลือของความเพลินดังนี้อาการดับแห่งตัณหาในนามแห่งนันทิภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นเห็นรูปด้วยตาแล้วย่อมไม่กำหนัดยินดีในรูปอันมีลักษณะเป็นที่ตั้งแห่งความรักย่อมไม่ขัดเคืองในรูปอันมีลักษณะเป็นที่ตั้งแห่งความเกลียดชังเป็นผู้อยู่ด้วยสติเป็นไปในกายอันตนเข้าไปตั้งไว้แล้วมีจิตหาประมาณมิได้ด้วยย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นธรรมที่ดับโดยไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายด้วยภิกขุนั้นเป็นผู้ละเสียได้แล้วซึ่งความยินดีและความยินร้ายอย่างนี้แล้วเสวยเวทนาใดๆอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุขก็ตามย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ในเวทนานั้นๆเมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกอยู่ในเวทนานั้นๆนันทิในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไปเพราะความดับแห่งนันทิของภิกขุนั้นจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายเธอจงทรงธรรมะนี้ไว้ในฐานะที่เป็นธรรมที่ทำความหลุดพ้นเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาซึ่งเรากล่าวไว้โดยสังเขปผู้แบกของหนักภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงของหนักผู้แบกของหนักและการแบกของหนักแก่พวกเธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้นภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าชื่อว่าของหนักภิกขุทั้งหลายอุปาทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ
เรากล่าวว่าเป็นของหนักอุปทานขันธ์ทั้งห้าเหล่าไหนเล่าคือขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารและขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าของหนักภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าชื่อว่าผู้แบกของหนักภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นแหละเราเรียกว่าผู้แบกของหนักเขามีชื่ออย่างนี้มีโคดอย่างนั้นตามที่รู้กันอยู่ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าผู้แบกของหนักภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าชื่อว่าการแบกของหนักภิกขุทั้งหลายตัณหาอันใดที่ทำให้มีการเกิดอีกอันประกอบด้วยความกำหนัดเพราะอำนาจแห่งความเพลินซึ่งมีปกติทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าการแบกของหนักดับตัณหาคือปลงภาระหนักลงได้ภิกขุทั้งหลายการปลงภาระหนักลงเสียได้เป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายความดับสนิทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้นนั่นเทียวความละไปของตัณหานั้นความสลัดกลับคืนของตัณหานั้นความหลุดออกไปของตัณหานั้นและความไม่มีที่อาศัยอีกต่อไปของตัณหานั้นอันใดภิกขุทั้งหลายอันนี้เราเรียกว่าการปลงภาระหนักลงเสียได้ดังนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธวจนะนี้ซึ่งเป็นคำร้อยกลองสืบต่อไปขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักบุคคลนั้นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไปการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกการปลงภาระหนักเสียได้เป็นความสุขพระอริยเจ้าปลงภาระหนักลงเสียแล้วทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือดังนี้